Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ Say it again Merry Christmas มาพูดด้วยกัน Man it feels good to say that รู้สึกดีนะครับที่ได้พูดคำนี้ in Canada in some places they say you cannot say Merry Christmas you have to say Happy Holidays ในบางที่ในแคนาดาเขาบอกว่าเราไม่สามารถพูดคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสได้เราบอกว่าเฉลิมฉลองเทศกาลด้วยกัน Because people will be offended if you say Christ เพราะหลายคนไม่ชอบที่เราใช้คำว่าพระคริสต์ But not here we say Merry Christmas แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่เราพูดสุขสันต์วันคริสต์มาสกัน I don't know if you're like me but you might love the smell sight taste and sound of Christmasไม่รู้ว่าคุณจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมชอบผมรักในทั้งภาพทั้งกลิ่นและรสชาติของคริสต์มาส Yeah What's your favorite Christmas thing to eat อาหารโปรดที่คุณจะทานช่วงคริสต์มาสก็คืออะไร Panettone ไม่เคยกิน Never eaten panettone Sounds like an Italian father มาจากอาหารอิตาลีนะผมคิดว่าพ่อคุณอิตาลี panettone นะ Yeah he Alright so panettone ส้มตำเป็น gingerbread ไหมIt's a special ส้มตำ with gingerbread ไม่เคยกินพูดเล่น it's a joke eggnog anyone drink eggnog มีใครดื่มเครื่องดื่มนี้ Remember เรียกว่า 2 eggnog weeks ago eggnog gingerbread no okay I know you don't have it but really expensive places like Villa does and you can give them a leg and they give you 1 liter of eggnog ก็ที่ประเทศเราไม่ค่อยดื่ม eggnog กันเพราะว่ามันแพงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไปห้างอย่างซูเปอร์ที่วิลล่าอย่างนี้ก็แลกเขาอะเพื่อที่จะได้ eggnog มาข้างนึงก็แลกขายเขาไปข้างนึงนะคะแพงอยู่ Let's pray อธิษฐานร่วมกันค่ะ God thank you that you can speak and you've given us ears in our head and in our heart to hear you ขอบคุณที่พระองค์ทรงตรัสกับเราและพระองค์ประทานหูให้เราได้รับฟังทั้งในร่างกายเราและในจิตใจ This evening we want to hear your voice ในเย็นวันนี้เราต้องการได้ยินเสียงพระองค์ Speak ขอพระองค์ทรงตรัสกับเรา Help us to hear you โปรดช่วยเราให้ได้ยินเสียงพระองค์ We love you เรารักพระองค์ Amen If we were pressed to think of one word to sum up the entire Christmas story one word that best defines the God of the Bible as seen through the center figure of Jesus it would be difficult to think of any other word for me than generous ถ้าเรานั้นจำเป็นต้องเลือกคำหนึ่งคำเดียวเพื่อที่จะอธิบายความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีเกี่ยวกับเรื่องราววันคริสต์มาสกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสำหรับผมคิดว่ามันยากมากที่จะนึกถึงคำอื่นนอกจากความดีจิตใจการปานน้ำใจ Generous ความดีของพระเจ้า Can you say generous But is it really true แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าCan we really trust that God is generous เราเชื่อได้จริงๆไหมว่าพระเจ้านั้นใจดี Do we dare to imagine a future that Jesus seemed to envision that we might actually learn to be generous with one another เรากล้าที่จะลองจินตนาการถึงอนาคตที่พระเยซูได้วาดภาพไว้ไหมว่าเรานั้นจะใจดีมีน้ำใจให้กันและกันAnd the story that we read at Christmas of Jesus' birth and his infancy is about what's creeping on to the radar. และเรื่องราวที่เราได้อ่านเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูการมาบังเกิดของพระองค์นั้นก็เป็นเหมือนการเท้าความถึงสิ่งที่จะมาถึง In the person of Jesus, the generosity of God has arrived.ความดีของพระเจ้านั้นได้มาถึงเราในองค์พระเยซูคริสต์ I don't know if you've ever watched a movie that has a underwater submarine with a radar ผมไม่รู้ว่าคุณเคยดูหนังที่มีเรือดำน้ำที่มีเรดาร์ที่คอยตรวจจับวัตถุรอบข้างหรือเปล่า Submarines don't have windows to see into the ocean เพราะว่าเรือดำน้ำนั้นไม่มีหน้าต่างที่จะสามารถมองออกไปในมหาสมุทรได้ And so they have a radar so they can navigate their way around the ocean
เขาก็เลยมีอุปกรณ์มีเรดาร์เพื่อที่จะช่วยนำทางเขาเพื่อในการเดินทาง And when something's coming towards them, it can appear on their radar. Beep, beep. และเวลามีอะไรใกล้เข้ามากำลังเดินทางใกล้เข้ามาหาเขามันก็จะขึ้นมาในเรดาร์ Sonar. เรียกว่าโซนาร์นะคะ Yeah, and on their sonar screen, through sonar they can hear, but on the radar screen they can see something creeping on. So sonar, the beep, beep, you're right, thanks, comes onto the radar screen and they can see it. ก็ไอเสียงที่เราได้ยินปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยมันจะมาบนเครื่องโซนาร์แต่ว่าเราจะเห็นไอต้นเหตุของเสียงเนี่ยที่จอเรดาร์ And so I want you to imagine for a moment เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามสักพักหนึ่ง a radar screen เป็นจอเรดาร์ and nothing's on it. ไม่มีอะไรอยู่บนนั้น And in my brain I see it's green และในความคิดของผมเห็นว่ามันเป็นจอสีเขียว and that thing is going around and around. แล้วมันก็จะมีเข็มหนึ่งที่มันหมุนไป Am I เรื่อย right? All right. And all of a sudden a red dot appears. ๆและอยู่ดีๆก็มีจุดแดงๆโผล่ขึ้นมา It's a beep, beep, beep. Sorry. The generosity, yeah, it's Rudolph, the red-nosed reindeer. The generosity of God has arrived. และจุดแดงๆนั้นทำให้เราได้เห็นว่าความดีของพระเจ้านั้นมาถึงแล้ว If you have your Bible or your phone or your brain, you can imagine with me the story in Luke chapter 2. ถ้าคุณได้ถือพระคัมภีร์มาด้วยหรือว่าเปิดแอปพระคัมภีร์ในมือถือหรือว่าจำได้ก็มาดูพระธรรมลูกาบทที่2ด้วยกัน This is the true story of the birth of Jesus. นี่คือเรื่องจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของการมาบังเกิดของพระเยซู And we read about how an angel has appeared to both Mary and Joseph and has given Mary a child. และเราก็ได้อ่านเรื่องราวของทูตสวรรค์ที่มาหานางมารีและโยเซฟและมาประทานบุตรให้กับเธอ And the government at the time has said everybody has to return to their hometown because there's a worldwide census. Crazy. และรัฐบาลในตอนนั้นก็ประกาศว่าทุกคนนั้นต้องกลับบ้านเกิดเพราะว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยจะนับจำนวนประชากรพร้อมกัน And so Mary, Joseph, and a whole bunch of family and friends start towards a town called Bethlehem. เพราะฉะนั้นทั้งนางมารีและโยเซฟและเพื่อนและญาติมากของเขาทั้งมากมายนี้ก็ได้เดินทางกลับไปยังเมืองเบธเลเฮม And there's not a lot of places for them to stay, and so eventually somebody invites them into their own home. แต่ว่าก็มันไม่มีที่ให้พวกเขาได้พักเพราะฉะนั้นสักพักหนึ่งก็มีคนได้เชิญเขาทั้งสองมาพักในบ้านเขา And Jesus is born. และพระเยซูก็ได้มาเกิด And as Jesus is born, we read of how an angel appears to shepherds. และในขณะที่พระองค์นั้นได้เกิดมาแล้วนั้นเราก็อ่านถึงเรื่องราวของทูตสวรรค์ที่มาปรากฏตัวต่อคนเลี้ยงแกะ And the shepherds were a little bit scared, rightfully. แล้วก็คนเลี้ยงแกะก็รู้สึกกลัวแล้วก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงกลัว The angel told them to relax and that there was a baby that had been born who is God, the Savior of the world. และทูตสวรรค์องค์นั้นก็บอกให้พวกเขาว่าใจเย็นๆมีทารกที่เพิ่งมาบังเกิดใหม่ผู้นั้นก็คือพระเจ้าหรือว่าเป็นพระผู้ช่วยโลกาพระผู้ไถ่ And the angels tell them where to go. และทูตสวรรค์นั้นก็บอกพวกเขาว่าต้องไปที่ไหน They tell them what they'll find. แล้วก็บอกพวกเขาด้วยว่าเขาจะเจออะไร And suddenly there was a large choir. และอยู่ดีๆก็มีทีมประสานเสียง It's amazing. This would be crazy. And they begin singing. และทีมนี้ก็เริ่มที่จะร้องเพลง And then the shepherds look at each other and they're like, we have to go. แล้วคนเลี้ยงแกะก็มองหน้ากันแล้วบอกโอ้โหเราต้องไปแล้วล่ะ And we have to see what's happened. แล้วเราต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น And so they went with haste, with speed. พวกเขาก็เลยรีบไป And there was the baby, แล้วก็พบนางมารีและโยเซฟแล้วก็พระกุมารนั้น lying in a manger. พระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า And after seeing him, the shepherds told everyone. เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมาร They นั้น told everyone about what had happened, what the angel had said to them, and about the child. พวกเขาเล่าเรื่องนี้
และทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาได้เจอและได้ยินให้กับทุกคนได้ฟังรวมถึงทุกอย่างที่ทูตสวรรค์ได้บอกเขาและถึงพระกุมารนั้น And the Bible tells us that all who heard the shepherd's story were astonished. พระคัมภีร์บอกเราว่าคนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจ A similar thing happened a few weeks ago, but again this week, a friend of mine was marveling at how many people are interested in Christmas. และเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ด้วยเพื่อนของผมคนหนึ่งนั้นประหลาดใจมากว่าจำนวนคนที่สนใจในเรื่องราวของวันคริสต์มาสเนี่ยมีเยอะขนาดนี้ And even if they don't have a Christmas background, they're still marveling, they're interested in the season. ถึงแม้พวกเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนหรือไม่ได้เป็นคริสเตียนเองพวกเขาก็หลงใหลและต้องการที่จะรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเทศกาลนี้ And together we agreed there must be something about the kindness, about the mystery, about the hope of the season that draws people in. แล้วเราก็เห็นตรงกันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความดีของพระองค์เกี่ยวกับความลึกลับแล้วก็ความหวังของเทศกาลนี้ที่ดึงดูดคนให้เข้ามา I think it's kind of like a light, ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนไฟหรือแสงสว่าง like a single light เป็น in ไฟ a ที่สว่างอยู่ดวงเดียว dark forest. ท่าม Like ก you ลาง said. ป่าที่ทึบ It's That quiet, but it's calling, it's welcoming you to take another step towards it. มันเงียบแต่ว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่เชิญชวนและดึงดูดให้เราก้าวไปหามัน Like out of the darkness into the light, ให้เราก้าวออกจากความมืดสู่แสงสว่าง to draw near, to come close. ที่จะเข้ามาใกล้ I feel like, at least for me, the world is in a very interesting time right now. ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าโลกของเรานั้นอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในเวลาที่น่าสนใจมาก And like a forest can be dark and a bit suspicious, sometimes the world feels a bit dark and a little suspicious. และในทางเดียวกันที่บางทีป่าทึบอาจจะดูมืดแล้วมีอะไรที่น่าสงสัยอยู่โลกของเราก็เป็นอย่างนั้นอาจจะมืดแล้วมีอะไรที่เราไม่มั่นใจอยู่ And we're not quite sure of what to do with these bright Christmas lights and the sound of Christmas and the tastes that are coming. และเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเราต้องทำยังไงดีกับไฟของคริสต์มาสที่มีแสงส่องสว่างนี้แล้วก็กลิ่นของคริสต์มาสแล้วก็รสชาติของคริสต์มาสเนี่ยเราควรจะรับมือกับมันยังไง And I think people, and the deepest parts of where we are, must wonder, what does this single brightly burning light mean? แล้วผมคิดว่าในตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นเราคงสงสัยอยู่ว่าไฟดวงเดียวนี้ที่ส่องสว่างอยู่เนี่ยมีความหมายว่ายังไง Astonished. เราตกตะลึง When we begin to read St. Luke's Gospel, we quickly discover this use of the word astonished. เมื่อเราอ่านพระธรรมลูกาเราก็เริ่มเห็นว่าเขาใช้คำว่าประหลาดใจ And เยอะมาก sometimes it's translated as amazed. และบางครั้งก็จะถูกแปลเป็นคำว่าตะลึง But it first appears when the shepherds share their experience of visiting Mary, Joseph, and the infant Jesus. แต่ว่าเราก็เห็นคำนี้มาเป็นครั้งแรกในพระธรรมนี้ตอนที่คนเลี้ยงแกะได้แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับนางมารีโยเซฟแล้วก็พระกุมาร And according to Luke, the response of the people was astonishment. และในพระธรรมลูกาก็บอกว่าปฏิกิริยาของคนที่ได้ยินเรื่องราวนี้นั้นก็คือความประหลาดใจ And so the first public reaction to God's action in the world through the life of Jesus is astonishment. เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแรกของผู้คนของมวลชนต่อการกระทำแรกที่พระเจ้าได้ทำในคริสต์มาสนี้ก็คือความประหลาดใจ Astonishment at the birth of a child and the so-called good news that will bring joy to all the people. ความประหลาดใจต่อการเกิดการคลอดของเด็กน้อยผู้นี้แล้วก็ข่าวดีที่จะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีให้กับทุกคน Astonishment or amazement is the response to God's generous love at work within a dark and disconnected and mistrusting world.
ความประหลาดใจหรือความตกตะลึงนั้นก็เป็นปฏิกิริยาที่เรามีต่อความดีของพระเจ้าในโลกที่มืดมนที่ขาดการเชื่อมต่อกันที่ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน I think astonishment isn't an uncommon reaction to generosity today. ผมคิดว่าในสังคมของเราทุกวันนี้การประหลาดใจเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ได้หายากต่อการแสดงน้ำใจ When we experience generosity, even in the most ordinary of moments, we're often taken back. It's like we're not quite sure what to do with what's in front of us. เวลาเราได้ประสบหรือเจอคนที่แบ่งปันน้ำใจให้กับเราถึงแม้จะเป็นสถานการณ์ที่ธรรมดามากเรารู้สึกเราตกใจแล้วเราไม่แน่ใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น Someone helps us when they don't have to. We're forgiven when we don't deserve it. Somebody invites us for a meal. Somebody gives us a ride somewhere. We don't really know how to respond to the generosity. อาจจะมีคนมาช่วยเราถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเขาอาจจะมีคนยกโทษหรืออภัยให้กับเราเขาให้เราติดรถไปด้วยหรือว่าเลี้ยงอาหารเราแต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเราควรจะทำอะไรต่อดี And in Thailand we have the word เกรงใจใช่ไหมและในประเทศไทยเราก็มีคำว่าเกรงใจ It's like we don't quite know how to respond to the generosity that's being offered or given. เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยแน่ใจว่าเราควรจะตอบโต้ยังไงหรือว่าตอบสนองยังไงกับน้ำใจของคนนี้ที่แบ่งปันมาให้เรา Especially when somebody gives us something that we couldn't give ourselves. โดยเฉพาะเวลามีคนมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเราที่เราทำให้ตัวเองไม่ได้ So very often these sorts of moments are unexpected. And so generosity is met with a kind of shock. I was Thai. Shock because we become so accustomed to a world in which charity and generosity isn't really common. เพราะฉะนั้นหลายครั้งแล้วเวลาเราเจอประสบการณ์อย่างนี้หรือว่าเวลานี้ก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดและการที่เราได้รับน้ำใจเนี้ยก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกตกใจเพราะว่าเราชินกับโลกที่ความแบบแบ่งปันน้ำใจหรือว่าน้ำใจนั้นเป็นสิ่งที่หายาก We just expect to have to do it on our own. เราแค่คิดว่าเราต้องทำด้วยตัวเราเอง And so when generosity is given, we're surprised, astonished. เพราะฉะนั้นเวลามีคนมีน้ำใจกับเราเราก็ตกใจแล้วเราก็ประหลาดใจมาก And so for all of the technological progression and the advancement and growth of our species, we still live in a world where too many don't have enough. และถึงแม้เทคโนโลยีจะได้ก้าวไปไกลมากและเราก็ได้เติบโตกันทุกๆคนนะเรายังอยู่ในโลกที่มีหลายคนที่มีไม่เพียงพอ Enough provision, enough love. มีทรัพยากรที่ไม่เพียงพอหรือว่ามีความรักที่ไม่เพียงพอ A world with too many refugee camps, too many threats of war, turmoil, too many lonely people and forgotten names. เป็นโลกที่เต็มไปด้วยค่ายของผู้ลี้ภัยเป็นโลกที่เต็มไปด้วยการคำขู่ที่จะมีสงครามมีความไม่สงบมีคนที่เหงาและโดดเดี่ยวแล้วก็คนที่ถูกลืมเยอะเกินไป Like turn on the world news. ถ้าเราเปิดดูข่าว Like this เกี่ยวกับ time โลกของเรา 2 years ago, there was 13 million people in Yemen facing starvation. ถ้าเราดูข่าวเมื่อ2 ปีที่แล้วเวลานี้มี13 ล้านคนในประเทศเยเมนที่กำลังเผชิญหน้ากับความขาดแคลนอาหาร And at that time, the United Nations was suggesting that that could have been the largest famine in a 100-year history of the world. และตอนนั้นสหกรณ์ UN ก็คิดว่านั่นอาจจะเป็นการกันดารอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือที่แย่ที่สุดในรอบ100 ปี And as the civil war rages on there, and the same thing in lots of different parts of the world with every nation backed by somebody else, it's people who are caught in the middle. และในขณะที่สงครามกลางเมืองนั้นก็ดำเนินไปเรื่อยๆโดยที่มีแต่ละฝ่ายนั้นก็มีการหนุนจากแต่ละองค์กรแต่ละหน่วยก็มีผู้คนหรือประชาชนนี่แหละที่ติดอยู่ตรงกลาง So the world doesn't really feel like a generous place all that often. โลกของเรานั้นไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจตลอด
So when we bump into a generous person or receive a generous action or we're forgiven for something, we are left confused. เพราะฉะนั้นเวลาเราได้บังเอิญมาเจอคนใจดีหรือว่าเราได้รับการกระทำที่ดีๆเราอาจจะรู้สึกว่าเรางง Yeah, is it really true? ว่าแบบ Did that just happen? นั่นมันเรื่องจริงเหรอมันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ Can we really trust that the generosity is as present and as at work in the world as greed and darkness and selfishness is? เราไว้ใจได้จริงๆไหมว่าความดีนั้นก็มีบทบาทในโลกนี้แล้วก็ยังดำรงอยู่ในโลกนี้เท่ากันกับความละโมบโลกมากความเห็นแก่ตัวและความมืด And if you're like me, you find yourself shocked, trying to understand and wrap your mind around why generosity would happen. และถ้าคุณเป็นเหมือนผมคุณอาจจะยังนั่งประหลาดใจอยู่พยายามที่จะเข้าใจว่าทำไมถึงยังมีคนที่มีจิตใจดีและแบ่งปันน้ำใจกัน And so if we're willing to accept the generosity of others, we're not always ready to depend on it. และถึงแม้เราอาจจะพร้อมที่จะรับน้ำใจจากคนอื่นเราไม่พร้อมที่จะไปพึ่งพาน้ำใจนั้นอยู่ตลอดเวลา Is that blip beep on the radar something that can really be trusted? จุดนั้นบนเรดาร์นั้นเป็นสิ่งที่เราไว้ใจได้จริงๆหรือเปล่า Can we trust the motivation of that generosity? เราไว้ใจแรงจูงใจของความดีนั้นได้หรือเปล่า Can we trust the generosity of God? เราไว้ใจน้ำใจของพระเจ้าได้หรือเปล่า And so, as I mentioned, as we're pressed to think of one word to sum up the entire Christian and Christmas story, ก็เหมือนที่ผมได้พูดถ้าเรานั้นจำเป็นจะต้องเลือกหนึ่งคำเพื่อสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงคริสต์มาสนี้ one word that best defines the God of the Bible as seen through Jesus, คำหนึ่งที่เป็นตัวแทนหรือว่าอธิบายได้ถึงลักษณะของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นี้ผ่านพระเยซูนั้น I can't think of a better word than generous. ผมนึกถึงคำอื่นนอกจากใจดีไม่ได้ That's what bursts through the narrative from the very beginning to the end of the Christian story and the Christmas story. นั่นคือสิ่งที่เหมือนทะลักออกมาตั้งแต่ต้นจนจบของเรื่องราวคริสต์มาสนี้ But is it really true? แต่ว่ามันจริงหรือเปล่า Can we really trust that God is generous? เราไว้ใจได้จริงๆไหมว่าพระเจ้านั้นมีน้ำใจต่อเรา Do we dare imagine the future that Jesus envisioned where we might be generous with one another? เรากล้าที่จะจินตนาการถึงอนาคตที่พระเยซูได้วาดภาพไว้ไหมว่าเป็นอนาคตที่เรานั้นแสดงหรือมีน้ำใจให้กันและกัน And I imagine those were the kinds of questions that were being asked by the characters that we meet in this story today. และผมก็คิดว่านั่นก็คงเป็นคำถามเดียวกันที่ทุกคนในเรื่องราวที่เราจะได้อ่านวันนี้นึกถึงเหมือนกัน Because they too lived in a world where generosity felt a little bit more than a little bit off the radar. เพราะพวกเขาเองเช่นกันก็อยู่ในโลกที่อยู่ในโลกที่น้ำใจนั้นก็เป็นสิ่งที่ไกลตัว And so the story we read at Advent and Christmas of Jesus' birth and infancy is about that generosity coming on to the radar. เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราอ่านในช่วงคริสต์มาสนี้เกี่ยวกับการเกิดของพระเยซูและการเติบโตของชีวิตของพระองค์นั้นก็เป็นสิ่งที่กำลังขึ้นมาบนเรดาร์ It's that strange sense that something slowly but surely is shifting. เป็นความรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างอาจจะมาช้าแต่มาแน่นอนเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง That a light is shining in the deep darkness. ว่ามีแสงสว่างมีแสงที่ส่องสว่างในความมืดมิดนี้ The news that something is shifting is what Bethlehem shepherds shared. ข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ว่ามีอะไรสักอย่างนี้ที่กำลังเคลื่อนไหวนี้ก็คือสิ่งที่คนเลี้ยงแกะชาวเบธเลเฮมได้แบ่งปัน This was news that said God's loving character could be trusted. นี่ก็คือข่าวที่บอกว่า
พระลักษณะของพระองค์นั้นที่เต็มไปด้วยความรักนั้นน่ะสามารถไว้ใจได้ And it was like the generous action of God was finally dawning on the world to give light to those who sit in darkness and the shadow of death. เหมือนกับว่าความดีงามของพระองค์นั้นกำลังปรากฏต่อโลกใบนี้ที่บอกเพื่อที่จะนำแสงสว่างมาสู่คนที่นั่งอยู่ในความมืดและในเงาของความตาย See, just a few verses before this, ถ้าเราดูแค่พระคัมภีร์ไม่กี่ข้อก่อนหน้านี้ we read about this idea of light เราจะได้อ่านเกี่ยวกับแสงสว่าง coming to those who sit in darkness. มาหาคนคนนั้นที่นั่งอยู่ในที่มืด Okay. Sometimes it doesn't make sense unless you experience it. บางครั้งเราจะไม่เข้าใจยกเว้นจะว่าเราจะได้ประสบมันเอง Like even this feels light to me. สำหรับผมขนาดนี้ยังรู้สึกว่าสว่าง Like, oh yeah, that's still kind of bright. มองไปก็ก็ยังสว่างอยู่ But all of a sudden, like you turn on an actual bright light. แต่ว่าถ้าเราเปิดไฟจริงๆแล้วด You're วงหนึ่ง like, no, that's bright. คุณก็จะรู้ว่านี่แหละคือความสว่าง And so you have to imagine a time when it literally felt dark inside your soul. เพราะฉะนั้นคุณต้องนึกถึงเวลาที่มันรู้สึกว่ามันมืดมิดไปถึงข้างในจิตวิญญาณเรา See, these people had a promise that was 400 years old. ผู้คนเหล่านี้นั้นเขามีพระสัญญาที่มีอายุมา400 ปีแล้ว That God would come again. เป็น 4,000 ปีแล้วว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมา That He was sending a deliverer, a rescuer. ว่าพระองค์จะส่งพระผู้ไถ่มาคนที่จะมาช่วยพวกเขา That He was going to rescue the slaves. พระองค์จะ That He was going to bring light where there was darkness. พระองค์จะมาไถ่ทาสทั้งหลายพระองค์จะนำความสว่างมาสู่ความมืดมิด And after 10 years, you're like, is it now? After 50 years, is it now? After 100 years, is it now? After 200 years, is it now? ผ่านมา10 ปีแล้วคิดถึงเวลาแล้วยัง15 ปี50 ปี30 100 ปีถึงเวลาหรือยัง And then all of a sudden, แล้วก็อยู่ดี it's like there's a small light that starts shining. ๆเหมือนมีแสงสว่างเล็กๆที่เริ่มส่องสว่าง And it slowly begins to come. แล้วมันก็ค่อยๆเข้ามาใกล้ And then boom, all of a sudden it's there. แล้วอยู่ดีๆก็มาเต็มหน้าเลย Imagine having a 400-year-old promise. เราลองนึกดูว่าถ้าเรามีพระสัญญาที่มีอายุ400 ปีแล้ว And all of a sudden you get to be the one who experiences the promise coming true. และอยู่ดีๆคุณก็เป็นคนที่ได้มีประสบการณ์กับพระสัญญานั้นที่มาเป็นจริง Astonishment. ความประหลาดใจ Amazement. การตกตะลึง Like I can't stop staring. ผมหยุดจ้องไม่ได้ That's the news of Jesus' birth. Darkness will not be forever. นั่นก็คือข่าวดีของการที่พระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้ว่าความมืดมิดนั้นไม่ใช่นิรันดร์กาล The light is here. แสงสว่างนั้นมาแล้ว Restlessness is fading. Peace is a possibility. ความไม่แน่นอนนั้นกำลังจางหายไปและสันติสุขนั้นก็เป็นความเป็นไปได้ Greed and selfishness aren't here forever. ความโลภมากและความเห็นแก่ตัวนั้นก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป Generosity is on the horizon. น้ำใจและความดีงามนั้นก็อยู่ไม่เกินเอื้อม Did anyone ever watch the movie Lord of the Rings? มีใครเคยดูเรื่อง Lord of the Rings ไหมคะ And there's this one time when this old guy named Gandalf, Rujak Gandalf? Oh, Frodo. No. มีคนแก่คนหนึ่งที่ชื่อแกนดอล์ฟ And he tells them, look to the mountain. เขาก็บอกให้คนอื่นเนี่ยมองไปที่ภูเขา On this day, at this time. ในวันนี้ในเวลานี้ And then they enter war. แล้วพวกเขาก็เข้าสู่สงคราม It's like, ching, death, destruction. เต็มไปด้วยความตายและการทำลายล้าง And everyone's like, we're gonna die. ทุกคนก็บอกต้องตายแน่เลย And then all of a sudden, in the movie, this light starts coming over the mountain. แล้วอยู่ดีๆในหนังก็ถ่ายให้เห็นว่ามีแสงสว่างนึงที่เคลื่อนมาเหนือภูเขาเหล่านี้ This is what it looked like. มันดูเหมือนอย่างนี้
Ready? Do you see? It came over. เห็นไหมคะมันข้ามภูเขามา You saw it before it came. คุณเห็นมันก่อนที่มันจะมา It came over the mountain. มันข้ามภูเขาลูกนั้นมา And the people couldn't stop looking. แล้วทุกคนก็หยุดมองมันไม่ได้ Even the enemy was like, whoa. ศัตรูก็ด้วยก็หันไปมอง And in another scene in the same series, Gandalf says to Frodo when they're deep in these black mines, he says, there are other forces at work in this world besides the will of evil. และก็มีอีกฉากหนึ่งที่การดาฟก็บอกกับโฟโรตอนที่เขาอยู่ในถ้ำอยู่ในเหมืองบอกว่าในโลกนี้มันก็มีพลังอื่นๆที่ทำงานอยู่นอกจากความชั่วร้าย And I think that's a hopeful thought to hold on to. But for all who witness daily effects of greed and selfishness and hatred, the idea of hope and light almost feels unbelievable. และผมคิดว่ามันก็เป็นความคิดที่มอบความหวังให้กับเราที่เราควรจะเก็บไว้แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องเจอหรือรับผลกระทบของความโลภมากความเห็นแก่ตัวความเกลียดชังทุกวันนั้นความคิดว่ามันจะมีแสงสว่างและความหวังนั้นก็เป็นอะไรที่เราจินตนาการไม่ได้ So astonishment and surprise is a normal reaction to the hope that would be presented to us at Advent and Christmas. เพราะฉะนั้นความประหลาดใจแล้วก็ความตกใจนั้นก็เป็นปฏิกิริยาที่ธรรมดามากต่อความหวังที่เราจะได้รับในช่วงคริสต์มาส I remember a few weeks ago, we love the lights, we love the tastes, we love the sound, smell, sight, taste, sound. ผมจำได้ Christmas. ผมจำได้ไม่กี่ที่ก่อนเราบอกว่าเรารักมากเรารักทั้งแสงสีเสียงกลิ่นและรสชาติของคริสต์มาส But all of that is pointing to a deeper reality. แต่ทุกสิ่งเนี้ยก็กำลังบ่งชี้ไปถึงความจริงที่ลึกกว่านั้น All of that is calling us to look to the horizon. ทุกอย่างเนี้ยกำลังเรียกให้เรามองไปที่ภูเขานั้น All of that is calling us to look to the light. กำลังเรียกให้เรามองไปที่แสงสว่าง Astonishment ความประหลาดใจ is where we begin when we first encounter the message of this season. ก็คือจุดเริ่มต้นของเราเมื่อเราได้เผชิญหน้ากับความหมายของเทศกาลนี้ I think facing up to the truth about God rightly makes people a little bit astonished. God, you would come as a human in a woman, as a baby, and be born into the world. Think about that. การที่เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำนั้นอาจจะทำให้หลายคนสงสัยหรือว่างงว่าพระองค์จะทรงเสด็จมาในโลกนี้มาบังเกิดในครรภ์ของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็กทารก Like 50% of births supposedly don't even come to pass. ประมาณ 50% ของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นั้นจะไม่ได้ลูกของเธอนั้นจะไม่ได้ลืมตามาดูโลก Many times the moms don't even know it. และหลายครั้งคนที่เป็นแม่ก็ไม่รู้ตัวด้วย God takes a 50% chance. พระเจ้าเสี่ยงโดยที่มีความเสี่ยงตั้ง 50% He comes as a human, พระองค์เสด็จลงมาเป็นมนุษย์ born to a teenage girl. มาเป็นลูกของหญิงสาววัยรุ่น He could have been born in 2020 when there was like Samiti Way and Bangkok Hospital. พระองค์อาจจะเลือกมาเกิดในปี 2020 ก็ได้ในเมื่อเรามีทั้งโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลกรุงเทพมากมาย But he's born in one of the most simplest times in history. แต่พระองค์เลือกที่จะมาบังเกิดในยุคที่ทุกอย่างนั้นเรียบง่ายที่สุดละ God coming as a baby, พระเจ้าเสด็จมาเป็นเด็กทารก dependent upon humans, ที่ต้องพึ่งพาและรอให้มนุษย์นั้นมาช่วยเหลือ surrendering all of the rights and privileges of heaven. ยอมจำนนทั้งสิทธิพิเศษและอำนาจทั้งหมดของฟ้าสวรรค์นั้น Astonishment. เป็นความประหลาดใจ If we're not amazed by the gospel of Jesus, I wonder if we've really let it wash over us. ถ้าเราไม่รู้สึกตกตะลึงเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูนี้ผมสงสัยว่าเรานั้นได้ซึมซับมันจริงๆหรือเปล่า The Christmas story and the message of the gospel has generosity right at the heart of things.
เรื่องราวของคริสต์มาสและเกี่ยวกับข่าวประเสริฐนั้นเต็มไปด้วยความดีของพระเจ้า right in the middle of the universe. อยู่ที่ใจกลางของจักรวาลนี้ Holding everything together is the reality of a being who is endlessly selfless and at work amongst us as we speak. อยู่ที่ใจกลางของจักรวาลนี้และเป็นผู้ที่ยึดทุกสิ่งไว้ให้อยู่ด้วยกันได้ก็คือความเป็นจริงว่ามีอยู่ผู้หนึ่งที่ไม่เห็นแก่ตัวที่กำลังทำงานท่ามกลางเราในขณะที่เราพูด God's generous love is the truth. ความรักของพระองค์ที่เต็มไปด้วยน้ำใจและความดีของพระองค์นั้นก็คือความจริง And no matter how hard it might be to believe that this abundance that flows from the source is offered freely, it's true. และไม่ว่าสิ่งนี้จะเชื่อได้ยากขนาดไหนว่ามันเป็นสิ่งที่พระองค์ได้มอบและประทานให้กับเราอย่างไร้ขีดจำกัดและไม่ต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจยากหรือว่าเชื่อยากแต่ว่าเป็นความจริง And because of that, it's actually quite fitting that there's this English song called Amazing Grace. เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากที่มีเพลงพระคุณพระเจ้า Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. It's one of the most famous songs, Christian hymns in world history. เป็นบทเพลงคริสเตียนที่ดังที่สุดเพลงหนึ่ง How else do you react to that kind of news? เราจะตอบสนองต่อข่าวแบบนี้ได้ยังไงอีก Astonishment, surprised by generosity and the truth of it. เรารู้สึกประหลาดใจรู้สึกตกใจและตกตะลึงเกี่ยวกับความดีของพระเจ้าและความแน่นอนของสิ่งนี้ And I think sometimes when we read the Gospels, we feel like we're being told. บางครั้งเวลาเราอ่านเกี่ยวกับข่าวประเสริฐนั้นเรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังถูกบอกหรือถูกเล่าอะไรเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง Okay, right, you're here. Now take it or leave it. เราอาจจะรู้สึกว่ามีคนบอกว่าอ่ะมาถึงจุดนี้แหละจะรับหรือไม่รับ Pick it up. Pick it up จะหยิบขึ้นมา or leave it. หรือว่าจะทิ้งไว้ But the truth has arrived and the truth is generous. แต่ว่าความจริงนั้นมาถึงแล้วแล้วความจริงนี้ก็ดีงาม And so what are we going to do with it? แล้วคุณจะทำยังไงกับมัน I think that's a bit jarring, like it shakes me a little bit. ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ Because if I'm given a choice to either receive it or reject it, เพราะว่าถ้าผมเลือกได้ว่าจะรับหรือว่าจะปฏิเสธสิ่งนี้ my natural step is to take a step back in astonishment. ปฏิกิริยาผมโดยธรรมชาติแล้วก็คือที่จะก้าวถอยหลังมาแล้วรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งนี้ The emphatic nature of Jesus' life causes us to respond. ธรรมชาติของชีวิตของพระองค์นั้นทำให้เราต้องตอบสนอง Hang on. We think to ourselves, hold on a moment. เราบอกตัวเองว่าแป๊บเดียว I might need to take another look at this. เราอาจจะต้องมองดูหรือมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหน่อย I thought I had the whole world worked out. ฉันนึกว่าฉันเข้าใจโลกนี้แล้ว But this news changes things. แต่ว่าข่าวที่มาใหม่เนี่ยก็ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไป This light is putting things in a different perspective. แสงสว่างเนี่ยทำให้เราเห็นหลายอย่างด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป It's moments like that where I feel like our heart and our mind are colliding. เวลาอย่างนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าความคิดหรือสมองของเรานั้นกับจิตใจหรือหัวใจเรานั้นมันมาต่อสู้กัน As we step back and begin to think. เมื่อเราถอยหลังมาและเริ่มที่จะคิดถึงมัน And so some translations of the Gospel of Luke use the word wonder in place of amazed or astonished. เพราะฉะนั้นคำแปลของพระธรรมลูกาบางครั้งก็จะใช้คำว่าอัศจรรย์หรือว่าตกตะลึงแทนที่จะใช้คำว่าประหลาดใจ And I think taken seriously, that's exactly what the generous news about Jesus produces. It produces a wonder, like an awe. และถ้าเราคิดดูแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูนั้นสร้างก็คือความประหลาดใจความต้องการที่จะรู้เพิ่ม And so because of Jesus, we can wonder, we can be
Amazed. It's okay. I can speak loud. The camera won't hear you. Sure. Because of Jesus, we can actually wonder and we can be amazed. และเพราะพระเยซูนั้นทำให้เราได้สามารถที่จะนึกแล้วก็รู้สึกตกตะลึงกับสิ่งนี้ได้ At the possibilities of the future that would actually be filled with plenty rather than scarcity, with light rather than darkness. เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะมีอนาคตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างแทนที่จะเต็มด้วยความกันดาร And so I think that the world's interest in the smell, sight, taste, and sounds of Christmas เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่โลกนี้สนใจทั้งกลิ่นทั้งภาพลักษณ์ทั้งรสชาติแล้วก็เสียงของคริสต์มาสเนี่ย might have something to do with that wonder, อาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกนี้ก็ได้ that longing for light and plenty. ความต้องการที่จะได้รับแสงสว่างและความอุดมสมบูรณ์ So this time of year at Advent and Christmas in large part is just about stepping back and trying to take in what we hardly have room to compute or to understand what we long for. เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ก็คือการที่เราถอยกลับมาแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราได้รับในตอนนี้ Maybe what we actually really hope for. บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือว่าหวังไว้ว่าต้องการจะได้ I was explaining again to a friend who doesn't know Jesus about Christmas. ผมก็ได้อธิบายกับเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่รู้จักพระเยซูเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส And they were telling me how they loved all the smell, sight, taste, and sound. แล้วเขาก็บอกผมว่าเขาหลงรักทั้งกลิ่นภาพเสียงรสชาติของมันและภาพลักษณ์ของมันยังไง I said, what if it's about more than that? แล้วผมเลยถามเขาว่าแล้วถ้ามันเกี่ยวกับสิ่งที่มากกว่านั้นล่ะ And I was really surprised. แล้วผมก็ประหลาดใจมาก They said, I could see that as possible. เพราะเขาบอกว่าเราก็เห็นได้นะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ And I said, why? แล้วผมก็เลยถามว่าเพราะอะไร And they said, could all of this just be about presents? ผมเลยถามว่าทั้งหมดทุกสิ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับของขวัญหรือเปล่า So that's a great question. นั่นก็เป็นคำถามที่ดีมาก I asked them if they understood the word wonder. ผมถามพวกเขาว่าคุณเข้าใจความหมายของคำว่าอัศจรรย์หรือว่าประหลาดใจไหม And where they think it comes from. ว่าคุณคิดว่ามันมาจากไหน And I loved their answer. แล้วผมก็ชอบคำตอบของเขามาก It was very Thai. เป็นคำตอบแบบคนไทย He said, "Nai Jai, my heart." บอกว่ามันมาจากในใจ I was like, oh, that, yep. Yeah. It's our heart. I think God is a creative genius. มันมาจากหัวใจของเราผมคิดว่าพระเจ้านั้นเป็นอัจฉริยะที่มีความคิดสร้างสรรค์ That he can take something that others have commercialized. ที่พระองค์สามารถนำสิ่งที่คนอื่นทำให้มันกลายเป็นเรื่องธรรมดา And he can help a Thai heart pause and acknowledge that it's about more than that, but it's about the wonder which comes from the heart. ที่พระองค์สามารถทำให้หัวใจของคนไทยคนหนึ่งนั้นหยุดและคำนึงถึงความเป็นจริงว่ามันอาจจะลึกกว่านั้นว่ามันเกี่ยวกับความหวังที่ลึกกว่านั้น And so I wonder if this season is really about being overwhelmed by a truth that seems too good to be true. เพราะฉะนั้นผมก็สงสัยว่าความจริงของเทศกาลนี้มันเกี่ยวกับความจริงที่อาจจะดูเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า Could God really be generous? ว่ามันดีเกินไปที่เราจะเชื่อได้ว่าพระเจ้านั้นดีต่อเราจริงๆหรือเปล่า And could we each step further into the light and the warmth of this love? แล้วเราทั้งหลายนั้นสามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่ความอบอุ่นและแสงสว่างนี้ได้มากขึ้นหรือเปล่า And learn to be generous with each other. และเรียนรู้ที่จะแบ่งปันน้ำใจต่อกันและกัน All of those lights and smells, tastes and sounds. All of those gifts and songs. แสงสว่างภาพหลากหลายกลิ่นทั้งหลายรสชาติทั้งหลายภาพและเสียงทั้งหลาย
ของขวัญทั้งหมดนั้น They draw us, they bring us towards a remembrance of that reality and that hope. ทุกสิ่งนี้ก็ดึงดูดเราให้เข้าใกล้สู่ความเป็นจริงนั้นและความหวังนั้น That astonishing, wondrous news we hear during this time of years is actually intrinsic. It's inside of us hopeful. ข่าวดีที่เราได้ยินในเวลานี้ที่ทำให้เรารู้สึกแปลกใจนั้นเป็นสิ่งที่มอบความหวังจากข้างในเป็นความหวังที่อยู่ในจิตใจเรา And hope is what this first week of Advent draws us into. และความหวังก็คือสิ่งที่อาทิตย์แรกของเทศกาลคริสต์มาสนี้ได้ดึงเราเข้ามา Remember, Advent means the arrival or the coming. ก็คำว่า Advent หรือว่าช่วงอาทิตย์แรกนี้ก็หมายถึงการเสด็จมาถึงหรือการดำเนินมาถึง And for those who had been in darkness for 400 years, it was like the light that had arrived and was coming. และสำหรับคนที่อยู่ในความมืดมา400 ปีมันก็เหมือนแสงสว่างที่มาถึงแล้วและกำลังเดินทางมาหาพวกเขา And so at Christmas, we pause and we think of the arrival and the coming of Christ. เพราะฉะนั้นช่วงคริสต์มาสนี้เราก็จะหยุดแล้วเราก็นึกถึงการที่พระองค์เสด็จมาถึงและพระองค์กำลังเดินทางมาหาเรา And in the first week, we light a candle. และในอาทิตย์แรกเราก็จะจุดเทียน Because I saw this on Facebook. ผมเห็นนี่มันบนในหน้า Facebookเป็นเทียนนะคะ It's my candle. อันนี้เทียนผมครับ We light the candle of hope เราจะจุดเทียนแห่งความหวัง because light has broke through the darkness. เพราะว่าแสงสว่างนั้นได้ทำงานในความมืด And where there was hopelessness, there is now hope. และในที่ที่ไร้ซึ่งความหวังนั้นตอนนี้ก็มีความหวัง Where there was restlessness, ในที่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน next week we look to peace. ในอาทิตย์หน้าเราก็จะเห็นสันติสุข Where there was loneliness, ในที่ที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวความเหงา love breaks through. ความรักก็ทะลุทะลวงเข้ามา And where darkness and depression ruled in the fourth week, joy breaks through. และในอาทิตย์ที่ 4ความชื่นชมยินดีก็จะเข้ามาสู่ที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและความโศกเศร้า It's hope that things can change because God's arriving and at work. มันเป็นความหวังว่าทุกสิ่งนั้นจะเปลี่ยนไปได้เพราะว่าพระองค์ทรงเสด็จมาถึงแล้วและพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ Hope that a simple need is being met. ความหวังว่าความต้องการอย่างหนึ่งของเรานั้นจะได้รับการตอบสนอง Hope that 13 million people starving in Yemen isn't the end of the story. ความหวังว่า13 ล้านคนในประเทศเยเมนที่จะต้องพบกับความกันดารอาหารนั้นไม่ใช่จุดจบของเรื่องของเรา It's hope that we can leave the selfishness and the scarcity behind and open ourselves up to God's humble and plentiful love. เป็นความหวังว่าเราจะสามารถทิ้งความเห็นแก่ตัวและบาดแผลทั้งหมดนั้นไว้ได้โดยการเปิดใจต่อความรักของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความถ่อมใจ Hope that God can be found even in the deepest and the darkest spot. ความหวังว่าเราจะสามารถพบพระเจ้าได้ถึงแม้จะอยู่ในที่ที่ลึกและมืดที่สุด Hope. Hope. ความหวัง And so, during this season of Advent and Christmas, เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในเทศกาล Advent แล้วก็คริสต์มาส as we read the story of Christmas, ในขณะที่เราอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคริสต์มาสนี้ and like the shepherds, we come to the manger where Jesus lay. และในทางเดียวกันที่คนเลี้ยงแกะได้ทำนั้นเราก็เดินเข้ามาสู่รางหญ้าที่พระองค์นั้นนอนอยู่ As we draw closer to that candle that's burning brightly in the deep, dark woods, ในขณะที่เราเดินเข้ามาใกล้เข้ามาหาเทียนนั้นที่กำลังส่องแสงสว่างอยู่ในป่าที่ทึบและมืด we're invited to dare to hope
in God's generosity. เราถูกเชิญชวนให้กล้าที่จะหวังที่จะคาดหวังในความดีของพระเจ้า Even if it feels like a crazy posture or position. ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกเหมือนท่าทีที่บ้าที่แปลกประหลาด And so I know tonight was a lot of words. ผมรู้ว่าในค่ำคืนนี้เราได้แบ่งปันไปหลายคำมาก And some of us are already feeling really tired. และหลายคนก็รู้สึกเหนื่อยมากแล้ว I want to point our hearts and our minds again to the candle of hope. ผมอยากให้เราจดจ่ออยู่ที่เทียนนี้ที่เป็นเทียนแห่งความหวัง Hope because the generosity of God. เป็นแสงแห่งความหวังเพราะว่าพระเจ้าทรงดี Can you think of a time that you experienced generosity that left you feeling a little amazed? เราลองนึกถึงเวลาหนึ่งหรือจังหวะหนึ่งที่เราได้มีประสบการณ์กับน้ำใจของคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกตะลึงไหม Do you think the world is a selfish or generous place? คุณคิดว่าโลกนี้เป็นที่ที่มีเต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัวหรือว่าเต็มไปด้วยน้ำใจ What do you put your hope in? สำหรับตัวคุณเองนั้นคุณมอบความหวังคุณไว้ในสิ่งไหน Or what do you hope for and why? หรือว่าคุณคาดหวังว่าจะได้อะไรหรือคุณหวังในสิ่งไหนและเพราะอะไร And last, I can encourage you to consider this question this week. และในอาทิตย์นี้ผมก็อยากหนุนใจทุกคนให้ไตร่ตรองให้นึกถึงคำถามนี้ Why is hope so central to the Christmas story and the message of Jesus? เพราะอะไรความหวังถึงสำคัญมากหรือเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวในวันคริสต์มาสและในข่าวประเสริฐของพระเยซู I want to invite our musicians. ขอเชิญทีมนมัสการขึ้นมาค่ะ I think we're going to finish with a song tonight. Yeah. And the song is called Oh Holy Night. Am I right? Silent Night. Sorry, Silent Night. It's the same words in my head. Yeah, Silent Night. And rather than a loud and boisterous finish to the night, we're going to take a posture of silence. ก็เดี๋ยวเราจะตอบสนองด้วยเพลงยามราตรีนะคะก็ Now we can be joyful and we can celebrate. เราก็จะสามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีและการเฉลิมฉลองได้ But we can also be reflective. แต่ว่าเราก็จะนึกย้อนถึงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเช่นกัน And so I want you to stand with the musicians. เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกคนให้ยืนขึ้นพร้อมกับทีมนมัสการของเรา And I want to invite you to sing, but I also want to invite you to be silent. ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ร้องเพลงร่วมกันแต่ว่าก็อยากให้ใช้เวลาที่เงียบสงบด้วยเช่นกันค่ะ And I want you to think about the generosity of God. และอยากให้เราได้นึกถึงความดีของพระเจ้า And I want you to ask God a question. และให้เราถามพระเจ้า Lord, in light of your generosity, พระเจ้าเมื่อเราได้รับรู้ถึงความดีของพระองค์นั้น how are you calling me to respond today and this week? พระองค์กำลังเรียกข้าพระองค์ให้ตอบสนองอย่างไรในอาทิตย์นี้ And you don't have to believe in God to answer this question. แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระเจ้าเพื่อที่จะตอบคำถามนี้ You just need to be willing to listen to him. คุณแค่ต้องพร้อมจะฟังพระองค์ And so before you leave tonight, เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะกลับไปในคืนนี้ I would encourage you to share that answer with someone. ผมอยากหนุนใจให้คุณได้แบ่งปันคำตอบของคุณกับใครสักคน